มนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่คงเคยได้ยินคำว่า SSF ซึ่งหลายคนก็อาจจะพอเข้าใจว่าเจ้า SSF มันคืออะไร แต่หลายคนอาจจะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร แล้วมีผลอะไรในเรื่องการเงินของคุณบ้าง ถ้าหากคุณอยู่ในกลุ่มที่ไม่รู้หรือไม่ค่อยจะเข้าใจว่าเจ้า SSF ที่เราได้ยินกันติดหูมันคืออะไร แล้วคุณสามารถใช้ประโยชน์หรือจะเสียประโยชน์อะไรบ้างจากการที่คุณรู้หรือไม่รู้จักมัน วันนี้ Be Yourself Be Better จะขอขยายภาพให้ทุกคนเข้าใจเรื่องกองทุน SSF กันมากขึ้นเพื่อที่คุณจะได้ปั้นเงินของคุณให้เติบโตขึ้นจากการลงทุนใน SSF ค่ะแล้วถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ SSF คืออะไร SSF ก็คือกองทุนรวมเพื่อส่งเสริมการออมระยะยาวหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Super Saving Fund กองทุนนี้ออกมาเพื่อแทนที่กองทุน LTF ตั้งแต่ปี 2563 นะคะซึ่งปัจจุบันกองทุน LTF ก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้แล้วค่ะและจุดประสงค์หลักของกองทุน SSF ก็คือมีไว้เพื่อการออมระยะยาวคือตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปค่ะดังนั้นถ้าใครคิดจะลงทุนระยะสั้นกองทุนนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณค่ะแล้วเจ้า SSF มีเงื่อนไขในการลงทุนอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะคะถ้าคุณซื้อ SSF คุณต้องซื้อให้ถึง 10 ปีแบบวันชนวันค่ะหมายความว่าถ้าคุณซื้อ SSF ก้อนแรกจำนวน 5,000 บาทวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 2566 คุณจะสามารถขาย SSF ก้อนนี้ได้เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 2576 นะคะแล้วถ้าคุณซื้อไว้หลายก้อนล่ะจะเป็นยังไง เขาก็นับ 10 ปีแบบวันชนวันเหมือนกันค่ะ ถ้าก้อนแรกซื้อที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ก้อนที่ 2 ซื้อที่ 15 ธันวาคม 2565 ก็จะสามารถขายก้อนแรกได้ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2575 และก้อนที่ 2 จะเริ่มขายได้เมื่อ 15 ธันวาคม 2575 ค่ะ ซึ่งต่างจาก LTF ที่จะนับเป็นปีปฏิทิน บางคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าถ้าครบ 10 ปีแล้วไม่ขายได้ไหม คำตอบก็คือได้ค่ะ ถ้าครบ 10 ปีแล้วคุณยังไม่มีความต้องการจะใช้เงินในตอนนั้นก็สามารถถือไปก่อนได้ค่ะ การซื้อ SSF ไม่มีกำหนดขั้นต่ำในการซื้อนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกปี ถ้าปีนี้คุณมีเงินมากหน่อยคุณก็ซื้อ แต่ถ้าปีหน้ามีเรื่องให้ต้องใช้เงินก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ค่ะ แล้วกองทุน SSF ต่างจากกองทุนทั่วไปอย่างไรล่ะ แล้วเหมาะกับใคร กองทุนนี้เหมาะกับคนที่ต้องการลดหย่อนภาษี เพราะกองทุนนี้ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับผู้ที่ลงทุนค่ะ แต่จะลดหย่อนได้ไม่เกิน 30% ของรายได้ทั้งปี และจะไม่เกิน 200,000 บาท ถ้ารายได้ของคุณทั้งปีคือ 1 ล้านบาท แล้วคุณซื้อ SSF 30% ของรายได้คุณก็คือ 300,000 บาท คุณจะสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้แค่ 200,000 บาทเท่านั้นนะคะ และหากรวมกับกองทุนเพื่อการออมเพื่อการเกษียณอื่นๆ เช่น กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ RMF กอข กอช ต้องไม่เกิน 500,000 บาท แล้วผู้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจะต้องถือกองทุนนี้ 10 ปีแบบวันชนวันเหมือนอธิบายไปแล้วนะคะ ดังนั้นนอกจากคนที่ต้องการลดหย่อนภาษีแล้ว คนที่มีเงินเย็นและต้องการลงทุนระยะยาวก็เหมาะกับกองทุนแบบนี้ค่ะ เพราะคุณต้องถือเอาไว้อย่างน้อย 10 ปีถึงจะขายทำกำไรได้ แล้วยังเหมาะกับการลงทุนของคนที่อายุน้อยกว่า 45 ปี เพราะคุณสามารถถือไว้แค่ 10 ปีก็สามารถขายได้เลย ซึ่งต่างจาก RMF ที่คุณต้องถือไว้จนอายุ 55 ปีจึงจะขายได้ ถ้าคุณยังเป็นคนอายุน้อยอยู่และอยากลงทุนพร้อมได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยก็แนะนำให้ลงทุนใน SSF ก่อนที่จะลงทุนใน RMF นะคะแล้วถ้าคุณถือกองทุน SSF ไม่ครบ 10 ปีตามเงื่อนไขจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูกันค่ะข้อแรกก็คือคุณจะต้องคืนภาษีที่ได้รับการยกเว้นทั้งหมดพร้อมทั้งจ่ายดอกเบี้ยคืนรัฐบาล 1.5% ต่อเดือนนะคะต่อเดือนไม่ใช่ต่อปีค่ะสามารถสอบถามได้ที่ธนาคารค่ะว่าต้องจ่ายคืนกลับเท่าไหร่ 2. กำไรที่ได้จากการขายคืนหน่วยลงทุนจะต้องนำกลับมาคิดภาษีด้วยค่ะข้อ 3.
ถ้ากองทุนนั้นคุณถือน้อยกว่า1ปีอีกจะเสียค่า exit fee 1.5% ของมูลค่าซื้อขายกองทุนนะคะดังนั้นเงินที่คุณเอามาลงทุนในกองทุน SSF ควรเป็นเงินเย็นที่คุณสามารถรอให้ถึง10ปีได้ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่คุ้มกันค่ะแล้วกองทุน SSF ลงทุนในสินทรัพย์อะไรบ้าง SSF ลงทุนในสินทรัพย์ทุกประเภทค่ะทั้งในและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุนหรือแม้กระทั่งสินทรัพย์ทางเลือกอย่างเช่นทองคำน้ำมันเป็นต้นดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของคุณเลยค่ะว่าคุณสามารถรับความเสี่ยงหรือมีความต้องการหรือเหมาะสมกับการลงทุนในสินทรัพย์ตัวไหนค่ะต่อมาก็คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ในกองทุน SSF ที่คุณลงทุนมีอะไรบ้างมาข้อ1นะคะกองทุนนี้เป็นกองทุน Active Fund หรือ Passive Fund ถ้าเป็นกองทุน Active Fund เป้าหมายก็คือหวังผลตอบแทนให้ชนะตลาดดังนั้นต้องอาศัยความรู้ความสามารถของผู้จัดการกองทุนเข้ามาช่วยบริหารค่าธรรมเนียมหรือค่าฟรีในกองทุน Active Fund ก็จะสูงกว่า Passive Fund แต่ถ้าเป็นแบบ Passive Fund เป้าหมายก็คือให้ผลตอบแทนล้อไปกับตลาดดังนั้นผู้จัดการกองทุนแทบจะไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในกองทุนประเภทนี้ค่าธรรมเนียมหรือค่าฟรีก็จะน้อยกว่ากองทุนแบบ Active Fund ค่ะ 2. กองทุนนั้นลงทุนในสินทรัพย์อะไรและความเสี่ยงของกองทุนอยู่ในระดับที่คุณสามารถรับได้หรือไม่ข้อนี้สำคัญนะคะอย่าดูแค่ผลตอบแทนในอดีตคุณควรเข้าใจว่าสินทรัพย์ที่คุณลงทุนคืออะไรธรรมชาติของสินทรัพย์นั้นเป็นอย่างไรเพราะถ้าผลตอบแทนในอดีตอาจจะดีจริงแต่สินทรัพย์ที่คุณลงทุนอยู่ในช่วงไซเคิลที่เป็นขาลงแล้วทำให้แม้ว่าคุณจะลงทุนระยะยาวนานถึง10ปีก็ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับคุณได้ค่ะ 3. กองทุนนั้นมีการลงทุนในต่างประเทศไหมถ้ามีให้คุณลองดูที่หนังสือชี้ชวนค่ะว่ามีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือไม่และกี่เปอร์เซ็นต์เพราะแม้ว่าคุณจะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีแต่กองทุนของคุณกลับไม่มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเลยคุณอาจจะมาเสียผลประโยชน์จาก exchange rate ตรงนี้แทนแล้วผลตอบแทนก็จะลดน้อยลงจากที่ควรจะได้ค่ะข้อ4ก็คือค่าธรรมเนียมต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องรู้ก่อนซื้อกองทุนทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมในการซื้อการขายหรือการสลับกองทุนเพราะว่ามันมีผลต่อเงินที่คุณจะได้กลับคืนมาจากการลงทุนค่ะสุดท้ายเราขอสรุปเรื่องกองทุน SSF ให้เพื่อนๆฟังอีกรอบนะคะจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น 1. เป้าหมายของกองทุนเป็นการลงทุนระยะยาว10ปีขึ้นไปและคุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี 2. ไม่มีการกำหนดการซื้อขั้นต่ำแต่ซื้อได้ไม่เกิน 30% ของรายได้ทั้งปีแต่ไม่เกิน 200,000 บาท 3. เมื่อนำมารวมกับกองทุนการออมเพื่อการเกษียณอื่นๆต้องไม่เกิน 500,000 บาท 4. SSF ลงทุนได้ในทุกสินทรัพย์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ 5. เหมาะกับคนที่มีอายุน้อยกว่า45ปีและต้องการลดหย่อนภาษีมีเงินเย็นที่อยากใช้ในการลงทุนระยะยาวเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ชอบเนื้อหาวันนี้กันบ้างหรือเปล่าและหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ความเข้าใจในกองทุน SSF กันมากขึ้นนะคะหากใครอยากให้เราทำหัวข้ออะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะเพราะมันคือพื้นที่สำหรับทุกคนก่อนจากกันขอฝากคำคมไว้เหมือนเคยค่ะจงพัฒนาตัวเองให้มากเพราะตัวคุณคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดของตัวคุณเองหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself Be better สวัสดีค่ะ